พ่อหลวงของเรานะครับท่านทรงงานหนักมาหลายสิบปีพวกเราคนไทยทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับในนามผมทศพลหิมพานต์เป็นศิลปินก็อยากจะร้องบทเพลงพระราชกรณียกิจของพระองค์เป็นฉบับย่อเพื่อถวายความอาลัยแด่พระองค์นะครับกราบเอ่ยกราบก้มบังคมบาทเนื้อว่ากราบเอ่ยกราบก้มบังคมบาทมหาราชแห่งสยามนามกระเดืองพระผู้ทรงสร้างไทยให้รุ่งเรืองคนเลือเลืองก้องดังไกลทั้งโลกาพระมหาภูมิพลอดุลยเดชเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมล้ำคุณค่าพระปรมินทรมหาราชาทรงดูแลไพร่ฟ้าด้วยพระทัยไม่มีน้ำพอให้น้ำชุ่มช่ำจิตไม่มีป่าพ่อช่วยคิดปลูกป่าให้ไม่มีฝนทำฝนหลวงด้วยห่วงใยไม่มีไฟสร้างเขื่อนปันยังมันคง 4,000 กว่าโครงการที่พ่อก่อให้ลูกลูกสานต่อพ่อเสริมทรงชี้นำทางเป็นแบบอย่างให้ยืนยงท่านประสงค์แผ่วทางถากความยากจน 4,000 กว่าโครงการที่พ่อก่อให้ลูกลูกสานต่อพ่อเสริมทรงชี้นำทางเป็นแบบอย่างให้ยืนยงท่านประสงค์แผ่วทางถากความยากจน70ปีที่พระองค์ทรงครองราช70ปีคนในชาติเป็นสุขล้นเนย